กำลังไปทดลองสนามฟุตบอลใหม่ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันเหรอโอ้โอดูเหมือนว่ามันต้องตัดหญ้านะเฮ้ยดูสินั่นมันทรอยสนามหญ้าต้องการการจัดการหน่อยนะนายคิดว่านายสามารถสร้างรถมาช่วยได้ไหมเยี่ยมไปเลยเอาละไปได้แล้วทรอยสวัสดีเท็ดดี้เราต้องการรถที่จะมาตัดหญ้าที่สนามบอลช่วยหน่อยได้ไหมเยี่ยมเรามาเริ่มกันดีกว่าเราควรจะสร้างคันไหนดีคันนี้เหรอโอเคดูคันต่อไปโอ้คันนั้นน่าจะดีนะเอาคันนี้ไปที่สนามกันเถอะเรากลับมาแล้วและทรอยพาเพื่อนใหม่มาด้วยเยี่ยมมากๆเลยทรอยสวัสดีนายชื่ออะไรฮาวิเจ้ารถเก็บเกี่ยวเหรอเยี่ยมเลยที่ได้เจอนายฮาวิเราต้องการจะตัดหญ้าสำหรับการแข่งขันฟุตบอลครั้งยิ่งใหญ่นายทำมันได้ไหมเยี่ยมลุยกันเลยเขาลงมือแล้วทำได้ดีมากฮาวิใช่แล้วสนามยังไม่ได้ทาสีเลยเท็ดดี้มอบสีให้แก่ฮาวิมาด้วยเยี่ยมไปเลยมันยอดมากตอนนี้มันพร้อมสำหรับการแข่งขันแล้วเฮ้ยต้องการจะเล่นสักแมตช์หนึ่งก่อนไหมฮ่าฮ่า
ขอให้สนุกนะ ลาก่อนเพื่อนๆ เจอกันคราวหน้า สวัสดีทรอย ดูสนุกใหญ่เลยนะกำลังจะไปไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า โอ้งานเลี้ยงวันพ่อสำหรับเท็ดดี้ฟังดูดีนะ ยังขาดอะไรไปบางอย่างงั้นเหรอ ขนมเค้กใช่แล้ว เป็นความคิดที่ดี ไปหาเท็ดดี้กันเถอะ สวัสดีเท็ดดี้ นายช่วยทรอยหน่อยได้ไหม เขาต้องการขนมเค้กสำหรับ อะไรบางอย่างน่ะ นายจะเลือกรถคันไหน แครี่ ใช่แล้ว ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะ เท็ดดี้ เราจะไปเจอนายที่สถานีนะ ทำไมน่ะเหรอ ทรอยต้องการให้นายช่วยอะไรบางอย่างที่นั่นน่ะ เท็ดดี้ยังไม่มาที่นี่ ทรอยต้องการสิ่งสุดท้ายสำหรับงานเลี้ยง เฮ้ย แครี่ เธอช่วยเราเรื่องเค้กหน่อยได้ไหม ตอนนี้มันกำลังอบอยู่ใช่ไหม ทำได้ดีมากแครี่ เธอทำเค้กมาเพิ่มอีกหน่อยได้ไหม ทำได้ดีมากเลยแครี่ โคนี่ รอจนกว่าเท็ดดี้จะมาที่นี่ โอเค เราไปตามเท็ดดี้กัน เดี๋ยวก่อนเท็ดดี้ ทรอยต้องการนาย นายมาช่วยเขาที่สถานีหน่อยได้ไหม สุขสันต์วันพ่อนะเท็ดดี้ นายเหมือนพ่อของพวกเราทุกคนในเทรนทาวน์ นายคอยช่วยเหลือรถไฟทุกๆคันที่นี่ ว้าว
ใช่แล้ว นายกินเค้กได้แล้วโทนี่ ใช่แล้ว ได้เวลาที่แครี่ต้องกลับแล้วล่ะ โอ้ แล้วเจอกันใหม่นะแครี่ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะ ขอให้สนุกกับงานเลี้ยงวันพ่อนะทุกคน ทรอยเจ้ารถไฟ สวัสดีทรอย มันเป็นวันที่เหมาะจะออกกำลังกายใช่ไหม โอ้โอ้ทรอย ไม่มีใครข้ามสะพานไปได้ เพราะไม้พวกนั้นขวางทางอยู่ ใช่แล้วทรอย เราต้องไปที่คาซิตี้และตามเพื่อนมาช่วย เยี่ยมมาก เราพร้อมที่จะรับเพื่อนใหม่ของเราแล้ว คันไหนน่ะที่จะช่วยเราเอาต้นไม้ที่ขวางทางออกไปได้ทรอยอ๋อเธอคิดว่าเจ้ารถเครนสามารถเอาต้นไม้ออกไปจากสะพานได้เหรอ เอาเขากลับไปที่สถานีแล้วมาดูกันเถอะ ดูสิทรอย มันมาแล้ว เอาของลงมาก่อน เราต้องการชิ้นส่วนอื่นอีกไหมทรอย ใช่แล้ว เขาไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีพวกมัน ว้าว ตอนนี้เจ้ารถเครนมีชีวิตขึ้นมาแล้ว สวัสดีเจ้ารถเครน เราดีใจที่ได้เจอเธอ เธอชื่ออะไรเหรอ ชาลีเหรอ ขอต้อนรับสู่คาซิตี้นะชาลีทรอย งานของชาลีคือการเก็บและเคลื่อนย้ายสิ่งของ เป็นความคิดที่ดีทรอย ชาลี เรามีงานให้เธอ ทำได้ดีมากชาลี ท
ยังเหลืออีกนิดหน่อยชาลีอย่าลืมกิ่งสุดท้ายชัยโยสะพานโล่งแล้วว้าวขอบคุณมากเลยนะชาลีเหลือเชื่อมากลาก่อนนะชาลีแล้วเจอกันลาก่อนเพื่อนๆแล้วเจอกันคราวหน้าทรอยเจ้ารถไฟสวัสดีทรอยสนุกไหมว้าวทำได้ไงโอ้แย่แล้วทรอยดูเหมือนเบนเพื่อนของเรากำลังมีปัญหาเราทำอะไรได้บ้างไหมใช่แล้วทรอยเราต้องการรถที่สามารถขนดินและยกท่อนไม้แต่ไม่มีรถคันไหนในคาร์ซิตี้ที่จะยกได้เลยเป็นความคิดที่ดีทรอยเรามาหารถคันใหม่ที่จะมาช่วยเรากันเถอะเยี่ยมเราพร้อมที่จะไปรับเพื่อนใหม่ของเราแล้วดูที่กล่องพวกนี้สิทรอยแต่ละกล่องมีรสที่แตกต่างกันกล่องไหนที่จะช่วยเราเคลื่อนท่อนไม้ทรอยเธอแน่ใจนะว่ารถพยาบาลสามารถช่วยเราเคลียร์พื้นที่ได้ทรอยไม่ใช่ถูกต้องลองดูกล่องอื่นโอ้เธอคิดว่ารถขุดดินสามารถทำได้เหรอ เอาเขากลับไปที่ฟาร์มแล้วมาดูกันระวังนะทรอยมันมาแล้วเอาละทรอยไปกันเถอะเฮ้ยเบนดูสิทรอยกำลังมาช่วยเอาของลงกันก่อนเราขาดอะไรไปหรือเปล่าทรอยใช่แล้วเขาต้องการพลั่วขุดดินโอ้มันเกือบจะเสร็จแล้ว
สวัสดีเจ้ารถขุดดิน เราดีใจที่ได้พบเธอ เธอชื่ออะไร เอ็ดการ์เหรอ ยินดีต้อนรับสู่คาซิตี้นะเอ็ดการ์ทรอย งานของเอ็ดการ์คือการเคลื่อนย้ายดินและท่อนไม้ เอ็ดการ์ทรอยและฉันมีภารกิจให้เธอ เบน เจ้ารถทำสวนต้องการความช่วยเหลือเพื่อเคลียร์พื้นที่ในไร่ เธอคิดว่าเธอช่วยได้ไหม ใช้พลั่วของเธอตักสิ่งที่ขวางทาง ทำได้ดีมากเอ็ดการ์เหลือท่อนไม้อีกไม่กี่ท่อนตรงนี้ โอ้ยังมีอีก1 ท่อนเอ็ดการ์เธอเอามันออกไปจากท้องไร่ได้ไหมเอ็ดการ์มันดูหนักมากเอ็ดการ์เธอจัดการได้ไหม ว้าวขอบคุณมากนะเอ็ดการ์คราวนี้เบนสามารถทำงานได้แล้วลาก่อนนะเอ็ดการ์เจอกันใหม่นะลาก่อนนะเพื่อนๆแล้วเจอกันคราวหน้าสวัสดีทรอยสนุกไหมวันนี้เดี๋ยวก่อนนั่นมันไทเลอร์และเจอรี่แต่ทำไมพวกเขาดูเศร้าจังเลยสวัสดีเจอรี่สวัสดีไทเลอร์ดูเหมือนเธอกำลังแข่งรถกันอยู่แต่ทำไมเธอดูเศร้าจังอ๋อมันไม่สนุกที่จะแข่งกันแค่2 คันใช่ไหมใช่แล้วเจอรี่เพราะว่ามีแค่เธอ2 คนเธอจึงไม่รู้ว่าใครเข้าเส้นชัยเป็นที่1และที่2หรือที่2และที่3ทรอยเธอคิดว่าเธอช่วยพวกเขาได้ไหมถูกต้องทรอยขับไปที่โกดังและดูว่าเราจะเจอรถคันไหนที่สามารถมาช่วยพวกเราได้สวัสดีเท็ดดี้ทรอยต้องการให้เธอช่วยพร้อมกับรถคันใหม่เธอมาช่วยได้ไหมเท็ดดี้เจอรี่และไทเลอร์ต้องการเพื่อนร่วมแข่งขันเธอช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมเยี่ยมงั้นเริ่มกันเลยเราควรสร้างคันไหนดีคันนี้เป็นไงไม่ใช่เหรอแล้วคันนี้ล่ะยังไม่ใช่อีกเหมือนกันนั่นละเราเจอรถของเราแล้วโอเคทรอยกลับไปหาเจอรี่และไทเลอร์กันเถอะสวัสดีอีกครั้งนะทุกคนเธอตื่นเต้นไหมที่จะเห็นสิ่งที่ทรอยและเท็ดดี้พบเจอมาโอเคทรอยเอาของลงมาและประกอบเพื่อนใหม่ของเรากันเถอะดูสิเขาเกือบจะเสร็จแล้วสวัสดีเจ้ารถคันน้อยยินดีที่ได้เจอเธอนะเธอชื่ออะไรเหรอเฮนรี่เหรอขอต้อนรับสู่คาซิตี้นะเฮนรี่เอาละ
ตอนนี้เธอมีรถคันที่ 3 ที่มาลงแข่งด้วยแล้ว เธอต้องการแข่งกันเลยไหม เอาละขอบคุณมากนะทรอย และฝากขอบคุณเท็ดดี้ด้วยเหมือนกัน โอเคไหม โอเคเฮนรี่ แสดงให้พวกเขาเห็นในสิ่งที่เธอมีสิ 3 2 1 ไปเลย เฮนรี่ออกตัวช้านิดหน่อย มาดูกันว่าเขาจะแซงคันอื่นได้ไหม เธอเกือบจะไล่ตามทันแล้วนะเฮนรี่ ขับต่อไป เธอยังเหลืออีก1 รอบ นั่นแหละเฮนรี่ ขับได้ดีมาก เธอชนะนะเฮนรี่ เธอขับรถได้น่าประทับใจมากๆ เอานะไทเลอร์ เธอไม่สามารถชนะได้ทุกครั้งหรอกนะ แสดงน้ำใจนักกีฬากับผู้ชนะในวันนี้สิ มันเยี่ยมมาก ขับต่อไป อย่าล้มเลิก เธออาจจะชนะเฮนรี่ก็ได้นะ ลาก่อนนะทุกคน แล้วเจอกัน